ฝนก็ตกแห้งพี่น้องเลยฝนตกแห้งอะไรเลยแห้งกันเจือนไว้นี่เมื่อวานนี่คืนพี่นบ่แม่ปลาดโอ้ค้างเล็กนี่พี่น้องเวลาน้ำมันขึ้นจะถ่วมเลยได้เมื่อวานเนาะถ่วมค้างเล็กตัวนี้ไปเลยพี่น้องเลยได้ปลาดุกนี่เนาะอยู่นี่ปลาดุกบางใหญ่หนึ่งปลาดุกมันออกหนองเจ้าปลาดุกข้ามนี่พี่น้องเพิ่นออกมาเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ได้ปลาดุกตัวบางใหญ่ตัวนี้ได้บ่โลหนึ่งประมาณตุกโลหนึ่งเนาะประมาณโลหนึ่งพี่น้องปลาในของมันก็พอได้อยู่พี่น้องเลยอยู่ฝั่งนี้นี่อยู่นะฮะบ่ฝนตกมาพักผ่อนกินข้าวก็เด้อว่ะผู้บ่าวน้อยเพิ่นมาตึกสะดุ้งได้จะมาแต่จักโมงห้ากะมาบ่ผักเที่ยงเลยเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้มาตึกสะดุ้งฝนตกมาก็มาตึกสะดุ้งจะอายุจักปีแหละจะอายุจักปีล่ะ10 ปีเรียนป.ใดล่ะป.4สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโหนดพาเราะเด้อพี่น้องเลยEP นี่บ่าวโหนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตน้ำอยู่ทางบ้านไปเถอะเดี๋ยวบ่าวโหนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปอัปเดตน้ำอยู่ที่บ้านบ่าวโหนดเนาะว่าจะเป็นอะไรพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหลายเลยได้ฝนตกแห้งพี่น้องเลยและห้วยทางบ้านบ่าวโหนดนี่น้ำขึ้นพี่น้องจนจากรุ่นตาฝั่งเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะเป็นอะไรพี่น้องไงมืดครึ้มพี่น้องมืดครึ้มฝนตกมาเรื่อยๆเดี๋ยวสิพามาอัปเดตเบิ่งน้ำเนาะอยู่ที่ครัวขามห้วยบ้านบ่โนนนี่แหละมาเด้อไสอยู่ข้างหน้านี่แหละพี่น้องเลยน้ำกะโอ้น้ำขึ้น เมื่อก่อนนี่น้ำยังบุขึ้นหลายปานนี้พี่น้องเลยหลังจากที่ว่าฝนตกได้3-4 มื้อพี่น้องเรียนติดกันเนาะเฮ็ดให้ห่วยทางบ้านบ่โนนนี่น้ำขึ้นสูงพี่น้องจนอยากล้นฝั่งเลยจนอยากล้นตะฝั่งเลยนี่เลยพี่น้องไงวิถีชีวิตชาวบ้านเพิ่นเนาะตอนช่วงน้ำขึ้นเพิ่นก็จะพากันมาตึกสะดุ้งอยู่บริเวณบ้านบ่โนนนะสบายดีแม่ได้อยู่บ่มาแต่จักโมงแม่แม่เพิ่นมาหวัง10 โมงก่อนเนาะโอ้น้ำคือหลายเท่เนาะแม่เนาะโอ้ยวานนี่แห้งหลายกว่านี่วานนี่แห้งหลายกว่านี้อีกน้ำมันไหลออกมาแต่ฝนตกประมาณ 2-3 มื้อพี่น้องตั้งแต่อันห้วยโพชีตั้งแต่วัดโพชีมาฮอดพิมชัดของมันนี่น้ำขึ้นอะไรป้าพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่โนดบ่ได้อยู่ก็เลยว่าบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเมื่อวานนี่ชื่อว่าเรื่องทะเลเมื่อวานนี่เพิ่นไปแห่เห็นเพิ่นแห่ยังก็แม่วันนี่แห่ต้นสามัคคีแห่ต้นสามัคคีเพิ่นแห่ต้นสามัคคีอยู่วัดบ้านย่างโพชีนี่แม่ขาวครูบาอาจารย์บ่ายโมงยังบ่ได้ลงน้ำค่ะยังเพียงแอวบ่แม่ฝนนี่ฝนก็เริ่มตกมาแล้วพี่น้องเลยนี่ก็มื้อนี้ก็หากะลงได้น้อยเดียวนี่เนาะแม่เนาะลงน้อยเดียวอันนี้แต่ก่อนจะเป็นตะฝั่งเลยพี่น้องอยู่วังนี่ไหลพูดตั้งแต่ก่อนสะดุ้งพูดได้น้ำมันไหลไหลให้น้ำจะเป็นพระมาจะหวยมาโอ้พี่น้องไหลมาแต่วังน้องวังสะดุ้งพี่น้องเลยมันท่วมนะเมื่อวานนี่เสียดายบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกไม่นี่ก็เพียงที่หัวเข่าโลดให้จักอะไรคันนี่เข้าไปบ่ได้เขาคาอยู่นั่นเนาะคาอยู่เทิงผมพี่น้องตั้งบอกนี่แหละใช้โซนคันกับปีบ้านโอ้น้ำคือสิแห้งเติมน้ำไม่เนาะผัดอยู่นี่เนาะเด็พี่น้องเลยกะสิประมาณนี่แหละบรรยากาศเมื่อวานนี่ก็บ่ได้มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่าลงมาแล้วก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะอันไหนช่วงยามฝนตกบ่หรือว่าฤดูนี่เพิ่นจะมาตึกสะดุ้งเด้เด้ได้ปลาพี่น้องเบิ่งเอาสิยามเมืองของแม่เพิ่นเนาะเพิ่นก็มาต้นเติบพี่น้องเห็นปลาในของเพิ่นก็พอได้อยู่พี่น้องเลยอยู่ฝั่งนี้นี่จะดุ้งไป อยู่นะฮะบ่ฝนตกมาพักผ่อนกินข้าวก็เด้อว่ะงานรอดว่ะกูได้มาตื่นเช้า แม่เพิ่นก็พอได้อยู่แต่ว่ามันเป็นแบบมันอยู่นี่มันเป็นหวยนะแม่เนาะมันบ่แม่นนั่นเนาะลงไปอันปากบ่อไปเลยพี่น้องหวยอยู่บริเวณนี้นี่จะลงไปปากบ่อเลยนี่นะเห็นบ่หวยบ่อเนาะแม่หวยบ่อตัวนี้ ถ้าลงไปแทนหัวบ่อหัวขามปากบ่อน่ะเอาขึ้นไม่ใส่ตัวนี้เลยตัวนั้นแหละเห็ดซีเมนต์หัวซีเมนต์แม่นพ่อแม่เพิ่นเนาะไปที่บริเวณครัวมันจะไม่ได้ตอนไต่ไปตะกี้นะแม่เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นมีครัวเล็กเนาะแต่ว่าน้ำขึ้นสูงนี่ฝนตกมากเลยนี่ฝนตกแห้งเติบแล้วนี่ตอนโมโนยืนอยู่นี่พี่น้องเลยอันไอ้ก้อนหันของเขาเห็ดถ่ายปากบ่อนี่แล้ววันนี้เดี๋ยวพื้นมั่งครัวรีบตัวนั้นไม่ใช่ตัวนี้แล้วเลยพวกอันนั้นนะเขาเห็ดครัวในตรงเป็นอันครัวอันคอนกรีตพี่น้องข้างนั้นแต่เอาครัวเล็กนี่มาใส่อยู่นี่เนาะอยู่ในบ้านบ่อโนเนี่ยนี่เลยพี่น้องน้ำก็ขึ้นสูงเลยได้อยู่วังนี่เลิกเติบได้อยู่วังนี่นะอยู่วังเนี่ยพี่น้องอยู่วังกันคนเหตุกันเจือนไว้นี่เมื่อวานนี่ขึ้นพี่นบ่แม่ปลาโอ้ค้างเล็กนี่พี่น้องเวลาน้ำมันขึ้นจะถ่วมเลยได้เมื่อวานเนาะถ่วมค้างเล็กตัวนี้ไปเลยพี่น้องเลยอยู่นะเขาก็ไปตึกบ่แม่เดียวนี่เต็มอยู่บ่อยู่นะเต็มอยู่พุ่นนะนางแง้มนั่นก็ได้เต็มของมีแต่ปลาเข็งมือกินตัวพี่น้องโมเมนต์ปลาซิวเด้ออยู่บางนี่จะเป็นปลาเข็งปลาโคปลากินหญ้าปลานี่ปลานี่มันออกจากนงได้เจ้ากับปลาหลายคุณพาตึกน้ำท่วมเมื่อวานเดี๋ยวจังน้อยบ่หนวดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เบื้องนั่นเบื้องบ้านย่างผู้ซีว่าเพิ่นจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะให้กันได้ไหมเด้อทางนี้หากระลุงมาบ่รอบสองมานี่ได้ลายบ่เศร้านี่ได้อยู่ได้พอกินพอดีน้ำมาเพิ่นก็พากันมาตึกสะดุ้งพี่น้องนี่เนาะหลายคนอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นเมื่อหมดแล้วเดี๋ยวบ่โนจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางบ้านยางโพสีเนาะที่ว่าเพิ่นกระตึกสะดุ้งแล้วอยู่เบื้องพุ่นนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันจะได้พยายามเด้อ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่กะอยู่บริเวณหนทางไปบ้านย่างโพสีหาบ้านบ่อโนนนี่กะฝนตกเนาะฝนตกแล้วก็เห็นให้น้ำท่วมพี่น้องอยู่ในบริเวณนี่นะน้ำท่วมเลยได้เป็นน้ำไหลลงมาแต่ฝ่ายนาจิรีพี่น้องอยู่วางนี่เนี่ยทบิดบ่โนดคิดว่าจะบ่มีคนมาหาปลาหลายพี่น้องแต่ว่าลงมาแล้วก็เห็นเพิ่นมาตึกสะดุ้งหลายคนน่ะนะมาตึกสะดุ้งนี่อยู่นี่ก็มีโต่งพร้อมนี่เพิ่นเฮ็ดโต่งไว้พี่น้องนี่เนาะว้าทางไปนี่ถ้าว่าช่วงฤดูฝนนี่ก็จะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอยากกันเปื้อนแน่ย่างแน่เนาะเพิ่นมาตึกสะดุ้งสบายดีปลาได้ร้ายอยู่ป่ะแม่ใส่เฮาจอบเบิ่งแน่เฮาย่ามเบิ่งแน่ของเจ้า แม่มาจากโมงนี่นะ11 โมงนี่นี่กะอันนี้ปลาอยู่วังนี่มันเป็นตาปลาใหญ่เนาะมันบ่แม่นปลาซิวแต่พี่น้องเป็นปลาอย่างปลาขาวป่ะแม่ปลาขาวปลาเข็งเนาะ
แม่เพิ่นมาตึกอยู่บริเวณนี่แหละพี่น้องปานจะเป็นปลาใหญ่ส่วงนี่ไปตึกทางใดแม่บัดนี้โอ้ยไปพุ่นบ่เฮาไปเบิ่งเขาก่อน อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางห้วยโพสี ไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งอยู่เบื้องนะช่วงนี้ฝนตกฝนลิ้นชาวบ้านเพิ่นออกมาหาอยู่หากินเนาะตามมันตามทงไห่ทงนาอยู่เขตบ้านบ่โนดนี่แหละพี่น้องเลยก็หลายคนได้ที่ว่ามาเนาะฝนตกพี่น้องเลยบ่โนดก็ได้แข่งฝนเลยถ้าบิดคิดว่าฝนสิบ่ตกบัดขี่มาได้น้อยหนึ่งฝนตกแห้งขึ้นเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศนำกันว่าจะเป็นอะไรว่าทางนี้กับพอทางนี้พี่น้องคุณน่ะนี่เพิ่นพากันมาตึกสะดุ้งอยู่วังนี่แหละสบายดีผู้สาว มาโดนแล้วบ่เนี่ยมาโดนแล้วได้หลายอยู่บ่ได้น้อยเดียวบ่แม่นเอาเมื่อไว้เลยบ่จัก คนมาตึกสะดุ้งหลายเลยเดี๋ยวไปเบิ่งห่วยตัวหนึ่งนี่เนาะดูตั้งนะ พี่น้องฝนตกไปเรื่อยๆพี่น้องในบรรยากาศอยู่บ้านบ่โนดก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องแต่ว่าช่วงฤดูฝนเนาะฝนก็จะมาหาอยู่หากินตามทงไห่ทงนาอยู่เขตบ้านนี่แหละอยู่หวังนี้มีว่าคนตึกสะดุ้งโอ้บ่มีซ้ำมีอยู่เด้ ป้าโอ้ขมือหมดเลยป้าพี่น้องน้ำอยู่นี่คือขึ้นสูงแท้อันนี้พี่โอ้ต้นนี้แม่นห่วยอยู่ที่บ้านอันนาย่างโพสีพี่น้องเลยเนาะอยู่วังนี่กระถ่วมพี่น้องพูดแม่เพิ่นกำลังตึกสะดุ้งอยู่เดียวบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแม่เพิ่นตึกสะดุ้งอยู่วังนั่นเนาะ เดี๋ยวไปหายามเบิ่งของมันก่อนฝนก็ตกแห้งพี่น้องเลยฝนตกแห้งอะไรเลยแห้งนะสบายดีแม่ตัวสบายดี มาตึกแต่ด้นแล้วบ่มาตึกแต่ด้นแล้วยังบ่ได้บ่มันได้ปลาดิแม่มาที่นี่มาเมื่อกี้นี่พี่น้องพอได้อยู่แต่ว่ายังทันได้หลายเขามาแต่เช้าเขาก็ได้เป็นครึ่งของข้อเมื่อมันเลยเนาะเสียดายบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศให้กระจะเบิ่งเขาเมื่อแล้วเขาได้ครึ่งของกลางข้องแล้วปลาข้อปลาเข็งน้ำอยู่นี่ลายนี่ทำไมเนาะลายได้น้ำหากระบกหากระลงบนนี่นะชาวนี่ดูรักสุดปลาตัวมันมาอยู่ด้วยฝนตกเรียนกันประมาณ 2-3 มื้อเลยเนาะ3 มื้อเดี๋ยวฝนตกก็เลยว่าเห็นไห้น้ำขึ้นพี่น้องอยู่วางบริเวณนี้เลิกได้อยู่วางนี่ได้นี่อยู่วางนี่ตัวนี้เพิ่นห้องห่วยยังก็แม่บ้านย่างบ่บ้านย่างโพสีตัวนี้เนาะบ้านย่างโพสีห่วยบ้านย่างโพสีพี่น้องเลยอยู่วางนี่แต่ว่าอยู่วังนี่หันสุดร้ายเพิ่นได้ป้ายังไงช่วงนี้กับปลาเข็มปลาคอปลาขาวปลาลูกคนนี้ได้เนาะเคยได้อยู่ป
ก่อนนะเป็นจะไล่อยู่ เออแต่ว่าช่วงปลาหลายนี่ก็ประมาณเดือนได้ไหมเขามาตึกสะดุ้งเขาได้ เดือนนี้เนี่ย เออบ่ เดือนเก้าเดือนชิปนี่ เออเก้า พี่ เดื น้อ อง นชิปนี่เนี่ยปลาไม่มีอ่ะ ปลาหลายเนาะ ปลาหลายปลาขึ้นปลาลงนะ เออ แต่มันลงมันขึ้นนะกันถามว่ามันฝนตกเขามาตึก เขามาตึกโลดเนาะนี่แหละพี่น้องคือแบบซี่บรรยากาศฝนลิ้นคือจังซี่นี่ชาวบ้านเพิ่นจะออกมาโลดได้เนาะเสียดายแต่ว่าเฮามาบ่ทันเฮาน่าจะมาแต่เช้าๆเนาะมาเบิ่งเขาเนาะ มื้อเช้าคือมื้อเช้านี่ก็ได้เลย เออมาเบิ่งบรรยากาศเขาตึกสะดุ้ง มื้อเช้านี่เป็นรถมัน หลายบ่เออเขาสิลงมาใหม่บ่นี่ กันได้ใช่ไหมเขาก็ลงในเด็ก เออ บ้านนี่เนี่ยเขาชิม จังน้อยเฮาสิลงมาถ่ายใหม่ก่อนซะเอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่โนดยามแรงๆหน่อยหนึงบ่โนดสิมาเจาะเบิ่งชาวบ้านเพิ่นมาตึกสะดุ้งอยู่เขตนี่เออ มันมีปลามันขึ้นมันลงมัน น่ะ มันฝนตกเว้ยนี่ก็จะมีหรอกยังบ่ถือ ได้น้อยหนึงเนาะได้บ่หลายเนาะบ่คืออันอยู่อันนั้นเชจำพรเฮาไปเชจำพรน่ะป้อตัวเขาตึกเอาปลาซิวหั่นน่ะเขาไหลมองอ่ะช่วงนี้แหละได้เลยว่าแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำหัวอยู่ซื่อพี่น้องบ่แม่นเชเนาะไปไหนมา แม่นอันนี้ก็ไหลลงไปปากบ่อพุ่นแหละเนาะแม่เนาะไปปากบ่อนี่ก็พี่น้องหวยใหญ่นั่นหวยนี่กระไดลงไปใช้ตัวนั่นเด้ตัวนะตัวบดังๆห่วยดงบังเนาะแล้วก็ไหลลงไปแบบไปปากบ่อแล้วก็ไหลลงน้ำคลองเนาะบึดฝนกับบึดเศร้าบึดตกอยู่ได้พี่น้องเลย ไปก่อนไหมเอ้ยโดยนี่แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะกะสิประมาณนี้ช่วงฤดูฝนกะสิเป็นแบบซี่แหละพี่น้องชาวบ้านมันก็จะมาอยู่หากินตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามห้วยตามคลองอยู่เขตบ้านเฮือนเพิ่นเนาะได้อยู่บ่ฮะใส่ไอ้เบิกของเจ้าแน่นี่น้องทรายเพิ่นหลานน้อยเพิ่นพากันมาตึกสะดุ้งเนาะผู้บ่าวน้อยเพิ่นมาตึกสะดุ้งได้จะมาแต่จักโมงห้ากะมาบอกผักเที่ยงเลยเนาะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้มาตึกสะดุ้งฝนตกมาก็มาตึกสะดุ้งเนาะอายุจักปีแหละเจ้าอายุจักปีล่ะ10 ปีเรียนป.ใดล่ะป.4มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องก็เลยว่ามาตึกสะดุ้งเนาะมาเมื่อกี้นี้เนาะนี่ตึกอยู่นี่บ่เมื่อกี้ได้อยู่นี่เพิ่นได้อยู่นี่ยกขึ้นนู้นหันจักว่าได้แล้วบ่จัก น้อยๆนึงหาอยู่หากินพี่น้องเนาะฮะดิได้ปลาแต่ปลาซิวแม่นบ่ หาอยู่หากินของเล็กน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยยามช่วงอันฤดูฝนก็สิม่วนไปอีกแบบหนึงได้อยู่เขตบ้านบ่โนดกะส่วนหลายก็บ่ได้ลิ้นเนาะมือถือเนาะบ่ได้คอยลิ้นมือถือเนาะยามนี้ก็มาหาอยู่หากินเนาะเอาไปก่อน เวลาฝนตกแห้งนี่น้ำจะขึ้นเลยได้ระหว่างบริเวณแถวนี้พี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวไปเจาะเบิ่งเพิ่นว่าได้หลายทำได้แล้วเนาะเมื่อวานนี่น้ำมันขึ้นพี่น้องอยู่วางนี่นะท่วมกันเลยนะเมื่อวานนี่น้ำขึ้นท่วมมืดให้นาแถวนี้ตัวน้ำลายเนาะพี่น้องอย่าหวังนี่เลิกเติบได้นี่บริเวณที่ว่าบ้านโหนดไทยพี่น้องได้เบิ่งเลิกเติบเนาะมือว่านนี่น้ำลายบ่มือว่านนี่ไรปลามือว่านนี่นะพี่น้องปลาหมู่บ้านนี่ได้ขึ้นมาต่อต้นพี่น้องหมู่บ้านนี่ก็พากันย่างตามหนทางแต่ว่าน้ำขึ้นหมู่บ้านนี่นะเพิ่นว่าน้ำลงเนี่ยแล้วนี่เดี๋ยวคุณหนวดจะพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นได้หลายสำได้แล้ว มาแต่จักโมงมาที่นี่นะเมื่อกี้นี่ได้แล้วบ่ได้ปลาได้ปลา2 ตัว เจาะบึงของคนปลาใหญ่บ่จักนี่ปลาใหญ่ปลาดุก
ใหญ่ โอ้ได้ปลาดุกใหญ่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ โอ้ยังโอ้ปลาตัวโอ้ได้ปลาดุกนี่เนาะอยู่นี่ปลาดุกบักใหญ่หนึ่ง ปลาดุกมันออกหนองปลาดุกข้าม นี่พี่น้อง ของขาเขาออกมาที่นี่ เพิ่นออกมาเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ได้ปลาดุกตัวบักใหญ่ตัวนี้ได้บ่โลหนึ่งประมาณตุโลหนึ่งเนาะประมาณโลหนึ่งพี่น้องเลยปลาตัวนี้ได้ปลาดุกปลาขาวบ่นะ ปลาขาว เจ้านี่ได้ปลากินหญ้าตัวนึงเจ้านะ เจ้านี่บ่ตัวนึงน่ารักเลยเพิ่นได้ปลาดุกพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่งเด้ทางนั้นเพิ่นก็หาก็ลงมาเมื่อกี้นี่เพิ่นเอามือไว้เท่านึงเลยเนาะลงมาใหม่มื้อเช้านี่คนคือสิหลายกว่านี้เนาะ ผู้ไอ้นั่นหลาย แม่นเห็นคนเต็มอยู่ไปเมื่อกี้นี่กะ มาแต่พุ่นบ่ แม่นขี่กายไปชุดหนึ่งเลย เบบี้ก็ได้อยู่นี่ฮะจุ๊บเบบี้แล้วก็ได้อยู่ ขึ้นเมื่อก่อนขอบใจหลายๆขึ้นเมื่อก่อนเด้อ ขอบใจหลายๆพี่น้องพี่น้องอยู่บริเวณนี่ตัวที่บ่โนดลงมาเนี่ยกะบ่ไกลจากบ้านบ่โนดปานใดเนาะเพราะว่ากะวิทย์ตีนบ้านมาหน่อยหนึ่งอยู่แต่ว่าอยู่เขตนี่ยังเป็นเขตบ้านดงบังอยู่พี่น้องเนาะและวางเพิ่นตึกสะดุ้งนี่ส่วนหลายนี่เพิ่นจะมาตึกตามห้วยบ้านดงบังนี่พี่น้องตามห้วยบ้านดงบังนี่แหละกะจะมีอีกห้วยหนึ่งก็คือห้วยย่างผู้ซีที่ว่าบ่โนดพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งหั่นเนาะช่วงนี้นี่น้ำมันขึ้นพี่น้องฝนตกเนาะติดต่อกัน2-3 มื้อน้ำอยู่บริเวณบ้านบ่โนดนี่จะขึ้นอะไรอยู่ว่างที่บ่โนดยืนนี่น้ำจะท่วมเลยพี่น้องเมื่อวานเพิ่นทอดกฐินเนาะเพิ่นแห่ต้นไปบ้านยางผู้ซีก็พากันย่างขามน้ำไปเลยพี่น้องไว้น้ำเพียงแอวเพิ่นว่าบางหม่องกันเนาะพี่นี่ก็บ่โนดได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการใช้ชีวิตของชาวบ้านเพิ่นอยู่เขตชานเมืองเนาะก็คือบ้านบ่โนดมาอยู่จะแม่นบ้านดงบังแล้วก็บ้านย่างผู้ซีพี่น้องเอ้ยเนาะและอีพีนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องถ้าว่าไปเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่องบ่าวโนดพาเลาะในเด้อครับพี่น้องบ๊ายบาย